หลังจากที่กองกำลังนาโต้ซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นใกล้กับพรมแดนรัสเซียนาน 4 เดือนแล้วถือเป็นสัญญาณที่รัสเซียมองว่านาโต้กำลังเตรียมพร้อมเพื่อที่จะเผชิญหน้าอย่างชัดเจนและเป็นการหวนกลับสู่ช่วงเวลาสงครามเย็นของชาติพันธมิตรนาโต้และนาโต้เองที่กำลังทำสงครามคู่ขนานกับรัสเซียด้วยการสนับสนุนอาวุธงบประมาณและความช่วยเหลือด้านต่างๆให้ยูเครนใช้สู้รบกับรัสเซียทั้งนี้นาโต้ปฏิบัติการฝึกซ้อมรบครั้งใหญ่ที่มีชื่อเรียกว่า Steadfast Defender 24 ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมโดยจะมีกำลังทหารเข้าร่วมกว่า 90,000 นายพร้อมด้วยเรือกว่า 50 ลำรวมถึงเรือพิฆาตและเรือบรรทุกเครื่องบินตลอดจนเครื่องบินขับไล่เฮลิคอปเตอร์และโดรนกว่า 80 ลำรวมถึงยานพาหนะสู้รบทางบก 1,100 คันการฝึกซ้อมรบครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสามารถของนาโตในการระดมพลจากอเมริกาเหนือและส่วนอื่นๆของพันธมิตรอย่างรวดเร็วเพื่อเสริมกำลังการป้องกันของยุโรปด้านฝั่งตะวันออกถือเป็นการดำเนินการตามแผนป้องกันระดับภูมิภาคของนาโตเป็นแผนป้องกันแรกที่นาโตร่างขึ้นในรอบหลายทศวรรษมุ่งเน้นการรับมือการโจมตีของรัสเซียซึ่งถือเป็นภัยคุกคามที่สำคัญของนาโตล่าสุดกระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้สั่งให้จัดการฝึกซ้อมเพื่อทดสอบความพร้อมการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีหรืออาวุธนิวเคลียร์ที่ไม่ใช่เชิงยุทธศาสตร์ในภารกิจสู้รบโดยจะรวมถึงการฝึกเตรียมตัวและติดตั้งสำหรับใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีทหารที่มีส่วนร่วมโดยตรงคือหน่วยขีปนาวุธในเขตทหารภาคใต้ที่มีพรมแดนติดกับยูเครนและดินแดนยูเครนที่ถูกยึดครองนอกเหนือจากการใช้เครื่องบินและกองทัพเรือการซ้อมรบที่จัดขึ้นในอนาคตอันใกล้มีความมุ่งหมายเพื่อรับประกันอธิปไตยและบูรณภาพทางดินแดนของรัสเซียตอบสนองถ้อยแถลงยั่วยุและคำขู่ของเจ้าหน้าที่ตะวันตกต่อสหพันธรัฐรัสเซียแถลงการกระทรวงกลาโหมไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่รัสเซียออกมาตำหนิหลายครั้งว่าความเห็นของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสที่พูดถึงความเป็นไปได้ในการแทรกแซงทางทหารในยูเครนเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งทั้งยังเคยกล่าวหาสหรัฐกับพันธมิตรตะวันตกกำลังลากดึงโลกสู่การเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจนิวเคลียร์ผ่านการสนับสนุนอาวุธหลายหมื่นล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีเป็นอาวุธนิวเคลียร์ที่ออกแบบมาสำหรับใช้ในสนามรบใช้ได้กับอาวุธหลายชนิดรวมถึงระเบิดและขีปนาวุธขณะที่อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์เป็นอาวุธที่มุ่งทำลายล้างชีวิตและทำลายหรือยับยั้งความสามารถในการทำสงครามของศัตรูรัสเซียมีอาวุธที่ติดหัวรบนิวเคลียร์ได้หลากหลายพิสัยตั้งแต่ขีปนาวุธนำวิถีพิสัยไกลข้ามทวีปไปจนถึงอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีที่ใช้โจมตีระยะใกล้เจ้าหน้าที่อาวุโสรัสเซียรวมถึงปูตินเองเคยประกาศว่าหลักการเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้นอนุญาตให้ใช้อาวุธเหล่านี้ได้หากการดำรงอยู่ของประเทศชาติตกอยู่ในความเสี่ยงก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐบอกเมื่อปีที่แล้วว่ารัสเซียไม่มีโอกาสที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์แต่ CNN รายงานว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐเคยจัดทำแผนฉุกเฉินปี 2022 รับมือกับความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะโจมตีทางนิวเคลียร์เล่นงานยูเครนเจ้าหน้าที่ตะวันตกและเจ้าหน้าที่ยูเครนบางส่วนเชื่อว่ารัสเซียกำลังเกทับในประเด็นอาวุธนิวเคลียร์เพียงเพื่อสร้างความหวาดผวาแก่ตะวันตกแต่ทางเครมลินก็ชี้ว่าพวกเขาจะพิจารณาทำลายข้อห้ามทางนิวเคลียร์หากว่าการอยู่รอดของรัสเซียถูกคุกคามอันดรียูซอฟโฆษกหน่วยข่าวกรองยูเครนกล่าวว่าการแบล็กเมลทางนิวเคลียร์คือแนวทางปฏิบัติที่มีอย่างต่อเนื่องของระบอบปูตินทั้งนี้เครมลินบอกว่าการซ้อมรบอาวุธนิวเคลียร์เป็นการตอบโต้ความเห็นของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสซึ่งมาครงเสนอแนวคิดต่อสาธารณะเกี่ยวกับการส่งทหารยุโรปเข้าสู้รบกับรัสเซียในยูเครนส่วนเดวิดแคมรอนรัฐมนตรีต่างประเทศสหราชอาณาจักรบอกว่ายูเครนมีสิทธิโดยชอบธรรมในการใช้อาวุธที่ลอนดอนจัดหาให้เพื่อโจมตีเป้าหมายต่างๆภายในรัสเซียขณะที่ดมิทรีเพสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินบอกว่าถ้อยแถลงต่างๆของชาติตะวันตกเกี่ยวกับการส่งทหารนาโต้เข้าไปยังยูเครนเทียบเท่ากับเป็นการยกระดับสถานการณ์ความตึงเครียดรอบใหม่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและแน่นอนว่ามันจะได้รับความใส่ใจเป็นพิเศษและใช้มาตรการพิเศษในการตอบโต้ปูตินเคยเตือนตะวันตกเมื่อเดือนมีนาคมว่าการเผชิญหน้าโดยตรงใดๆระหว่างรัสเซียกับพันธมิตรนาโต้
ที่นำโดยสหรัฐจะหมายความว่าโลกใบนี้อยู่ห่างจากสงครามโลกครั้งที่ 3 เพียงก้าวเดียวแต่เชื่อว่าไม่มีใครต้องการเห็นสถานการณ์เช่นนี้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ